กันเถอะอารยาค่ะคุณชาวีเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาเธอไปเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการของอมราพรกรุ๊ปตอนนี้ทุกคนคงรอเราอยู่ไปกันเถอะคุณชาวีคะหมวกค่ะอ๋อฉันลืมน่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยป่ะบรรยากาศบริษัทอมราพรของเราน่าอยู่จริงๆเลยว่าไหมอารยาใช่ค่ะคุณชาวีต่อไปฉันจะพาเธอไปดูห้องแลบของอมราพรกรุ๊ปกันค่ะเรามาถึงห้องแลบของเราแล้วอารยาเดี๋ยวฉันขอสเปซเธอนิดนึงแต่ตรงป่ะอารยาเดี๋ยวค่ะอย่าพึ่งหยุดก่อนค่ะคุณชาวีคุณด้วยค่ะคุณอารยาก่อนจะเข้าห้องปฏิบัติการทุกครั้งคุณจะต้องสวม PPE ก่อนทุกครั้งช่วยจำไว้ด้วยนะคะใช่อารยาก่อนที่เราจะเข้าห้องปฏิบัติการนะเราต้องสวมใส่ PPE ให้เรียบร้อยก่อนค่ะคุณชาวีจริงๆฉันก็ไม่อยากจะเมาหรอกนะคะว่าห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยมันมีสารเคมีที่เป็นอันตรายมากแค่ไหนสวม PPE กันไวจังเลยนะคะแน่นอนแหละเรื่องความปลอดภัยของเราต้องมาก่อนคุณชาวีคะเราไม่ได้อยู่ในทะเลนะคะต้องว่ายน้ำก็ชอบนะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคุณทั้งสองคนเชิญดูหลับตามสบายเลยนะคะขาดเหลืออะไรก็เรียกดิฉันได้นะคะเชิญเลยค่ะป่ะอารยาหนึ่งอริยะแกอยู่หวังเด็กว่าแกจะได้มาสวยสุขกับชางบีวันนี้แหละจะเป็นจุดจบของแกก่อนจะทำเรื่องชั่วๆต้องปลอดภัยไว้ก่อนสารไวไฟเหรอมันอริยะอริยาเป็นอริยาเกมนี้รอดแน่นี่คือห้องปฏิบัติการของเราอารยาคุณชาวีคะได้กลิ่นอะไรไหมคะกลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้เลยค่ะไม่น่าจะมีอะไรนะอารยาห้องปฏิบัติการของอมราพรกรุ๊ปเนี่ยได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับพรีเมียมใช่ไหมแล้วนั่นควันอะไรคะคุณชาวีเหมือนอะไรไฟไหม้ดิถ้าไฟไหม้เราจะทำยังไงดีคะคุณชาวีGood morning นักศึกษาทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาพบกับคอร์สอบรมจริยธรรมกันค่ะไม่ใช่วันนี้เราจะมาพบกับ Task Fire Extinguishment หรือที่เรียกว่าการดับเพลิงนะคะเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าไฟเกิดจากอะไรบ้างนะคะซึ่งมีทั้งหมด 3 ปัจจัยด้วยกันก็คือความร้อนเชื้อเพลิงและออกซิเจนเพราะฉะนั้นการดับเพลิงจะต้องตัดปัจจัยหลักอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปค่ะเมื่อเรารู้ว่าไฟเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างสิ่งต่อไปที่เราจะต้องรู้ก็คือประเภทของไฟค่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะตามข้อกำหนดมาตรฐาน NFPA หรือชื่อเต็มคือ National Fire Protection Association ได้มีการจำแนกไฟเป็น 5 ประเภทคือ 1. ไฟประเภท A เกิดจากเชื้อเพลิงที่ประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนเช่นไม้ผ้ากระดาษพลาสติกยางเป็นต้นดังนั้นนักเรียนต้องจำไว้ว่าวิธีดับไฟประเภทนี้ที่ดีที่สุดคือใช้น้ำเพื่อลดความร้อนนะคะทุกคนเข้าใจไหมคะประเภทที่ 2 ไฟประเภท B เกิดจากเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลวและไอของเหลวที่ติดไฟได้ดีเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินน้ำมันก๊าซเป็นต้น
วิธีดับไฟที่ดีที่สุดคือ การใช้ผงเคมีแห้งหรือฟองโฟมคลุมเพื่อทำให้อับอากาศ เพราะอะไรนะคะนักศึกษา เพราะเป็นการลดออกซิเจนที่เป็นปัจจัยในการเผาไหม้ดีมากเลยค่ะ 3. ไฟประเภท C เกิดจากไฟฟ้าหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในครัวเรือน เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะต้องรู้ไว้ว่าเมื่อเกิดไฟไหม้ประเภทนี้ขึ้น สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ตัดกระแสไฟฟ้าแล้วถึงจะใช้ถังดับเพลิง ประเภทก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือน้ำยาเหลวระเหยที่ไม่มี CFC ฉีดไล่ออกซิเจนออกไป ประเภทต่อไป ไฟประเภท D เกิดจากเชื้อเพลิงที่เป็นโลหะ และสารเคมีติดไฟ เช่น แมกนีเซียม โซเดียม วิธีดับไฟประเภทนี้ที่ดีที่สุดคือ การทำให้อับอากาศเพื่อลดออกซิเจน คล้ายกับการดับไฟประเภท B โดยอาจจะใช้ทรายแห้ง เกลือแกง หรือผงเคมีแห้ง แต่ห้ามใช้น้ำดับไฟประเภทนี้เป็นอันขาดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ และประเภทสุดท้าย ไฟประเภท K นักศึกษาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับไฟประเภทนี้ แต่เชื้อเพลิงที่ก่อให้เกิดไฟประเภทนี้ อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ เพราะว่ามันคือน้ำมันที่ใช้ทำอาหาร เช่น น้ำมันพืชและไขมันจากสัตว์นั่นเอง ส่วนวิธีดับไฟประเภทนี้คือใช้ถังดับเพลิง ชนิดน้ำผสมโพแทสเซียมอะซิเตต หรืออีกวิธีหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆ คือ เอาฝาหม้อครอบเพื่อทำให้อับอากาศค่ะ โอเคค่ะ จากการที่เราได้ศึกษาไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไฟเกิดจากอะไร โดยมีปัจจัยอะไรบ้าง แล้วเราก็รู้ว่าประเภทของไฟคืออะไรแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราจะต้องรู้ก็คือ การเลือกประเภทของถังดับเพลิง ให้เหมาะกับชนิดของไฟค่ะ เอาล่ะเรามาดูกันค่ะ ชนิดของถังดับเพลิงที่นักศึกษาควรรู้จักมีทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน มาเริ่มกันที่อันแรก ถังดับเพลิง ชนิดน้ำแรงดันสูง ซึ่งภายในบรรจุน้ำธรรมดา และอัดแรงดันก๊าซไนโตรเจนเอาไว้ เหมาะสำหรับดับไฟประเภท A ส่วนถังประเภทที่ 2 ซึ่งสามารถใช้ดับไฟได้ทั้งประเภท A และ B คือถังดับเพลิง ชนิดโฟม ภายในบรรจุน้ำยาโฟมผสมกับน้ำแล้วอัดแรงดันไว้นักศึกษาจะเห็นว่าถัง2ประเภทแรกนี้มีน้ำเป็นองค์ประกอบ ดังนั้นไม่ควรใช้ดับไฟประเภท C และ D นะคะ เข้าใจตรงกันนะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ถังดับเพลิง ชนิดผงเคมีแห้ง ดับไฟประเภท B ได้อีกด้วย โดยผงเคมีแห้งจะถูกบรรจุไว้ภายในถังความดันสูง แต่ข้อเสียของถังดับเพลิงชนิดนี้คือผงเคมีแห้งจะฟุ้งกระจายทำให้เกิดความสกปรกและเป็นอุปสรรคในการเข้าผจญเพลิงอีกด้วย ชนิดถัดมาถังดับเพลิงชนิดน้ำยาเหลวระเหยฮาโลตอนซึ่งเป็นสารดับเพลิงที่ใช้ทดแทนสารฮาลอน 1211 หรือ CFC สารนี้จึงไม่ทำลายชั้นโอโซน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับดับไฟประเภท B และ C นะคะ นักศึกษา ตอนนี้เราพูดถึงถังดับเพลิงมากี่ชนิดแล้วคะ ลองนับสิคะ 4 แล้วนะคะ ซึ่งถังดับเพลิงทั้ง 4 ชนิดที่กล่าวไปแล้วนั้น สามารถนำมาใช้งานได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ต่างจากถังดับเพลิงชนิดสุดท้ายที่ครูกำลังจะพูดถึง คือถังดับเพลิงชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สามารถนำมาใช้งานได้หลายครั้ง จนกว่าก๊าซจะหมด โดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกบรรจุไว้ในถังทนแรงดันสูง ที่ปลายสายฉีดมีลักษณะเป็นกระบอกหรือกลวย เป็นเอกลักษณ์ของถังชนิดนี้เหมาะสำหรับดับไฟประเภท B และ C ค่ะ ครูหวังว่าความรู้ที่ครูให้ไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาทุกๆคนนะคะ และขอให้นักศึกษาพึงระลึกไว้ว่า เมื่อพบเจอเหตุเพลิงไหม้ที่ไหน ขอให้นักศึกษา นึกถึงหน้าครูค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ นึกถึงหน้าครูค่ะ P ผู้ดึง A เอมปลด S สควิสกด S สวิปสาย ดับไฟเสร็จแล้วอารยา คุณชาวีเก่งจังเลยค่ะ แล้วคุณชาวีไม่วางถังเหรอคะ กำลังจะวางอยู่พอดี ว่าแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ มันจะต้องมีใครบงการแน่ แล้วใครจะเป็นคนทำล่ะคะคุณชาวี ๆหึนั่นอะไรอ่ะมันผ้าพันคอของดีดี้นี่ ชาวี เธอเป็นคนทำใช่ไหมดีดี้ แต่นะคะชาวีอ้าว ฉันผิดเองอ่ะที่หลงไว้ใจเธอมาตั้งนาน ชาวีคนนี้ได้ที่ไปก่อน ไม่ดีดี้ ชาวีเป็นยังค่ะบางคนนี้ที่ไปก่อน อารยา ไม่จะอารยาตั้งแต่นี้ต่อไปเธอเลิกมายุ่งวุ่นวายกับเราสักที
ออกไปได้แล้วดิดี้ฉันไม่อยากเจอหน้าเธออีก ออกไป อย่าลืม4 ขั้นตอนง่ายๆในการดับเพลิงนะครับ 1. P pool ดึงสลักต่อ 2. AM ปลดสายฉีดแล้วเล็งไปที่ฐานของไฟ 3. S squeeze บีบก้านฉีดเพื่อปล่อยสารเคมี 4. S sweep สายฉีดไปมาซ้ายขวาจนกว่าไฟจะดับสนิท อย่าลืมนะครับ เกิดเหตุไฟไหม้โทรหาเรา งานสารยาคณะวิทยาศาสตร์ โทร 02-441-9322-3 หรือก องกายภาพและสิ่งแวดล้อม โทร 02-441-4400 ไม่ต้องกลัวอาจารย์ว่า ไม่ต้องกลัวเพื่อนๆตำหนิ อย่าลืมนะคะ พบเหตุเพลิงไหม้เมื่อไหร่ โทรหาเรา